นะคะ แกนนำพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชาค่ะ นำมวลชนประมาณ 2,000 คนนะคะ บุกเข้าไปยังพื้นที่ขัดแย้งนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างกัมพูชากับเวียดนามค่ะ ก็เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ตำรวจตระเวนชายแดนของกัมพูชานะคะ ต้องนำกำลังมาตั้งแถวเพื่อป้องกันการบุกเข้าไปยังพื้นที่พิพาท นี่เป็นบริเวณชายแดนที่จังหวัดสวายเรียงอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของกัมพูชาค่ะ ซึ่งแกนนำพรรคกู้ชาติกัมพูชา ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้าน ได้นำมวลชนประมาณ 2,000 คน บุกเข้าไปยังพื้นที่พิพาทเมื่อวานนี้ ส.ส.จากพรรคกู้ชาติกัมพูชาที่นำประชาชนเข้าไปในพื้นที่พิพาทนะคะ กล่าวหาว่าฝ่ายเวียดนามก่อสร้างถนนเข้าไปในพื้นที่พิพาทอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เพิ่งหยุดทำงานไปเมื่อ 2 วันที่แล้ว โดยมีภาพของเครื่องจักรกลที่เหลือทิ้งไว้เป็นหลักฐาน ทั้งนี้รัฐบาลของกัมพูชาและเวียดนามเคยทำข้อตกลงร่วมกันตั้งแต่ปี 2538 โดยกำหนดให้ทั้งสองฝ่ายต้องยุติการก่อสร้างถนน ค่ายทหาร การสร้างเขื่อน หรือว่าการก่อสร้างใดๆ ภายในพื้นที่พิพาท เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็เคยเกิดการปะทะกันระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะ ซึ่งในตอนนั้นกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนาม ระบุในแถลงการณ์ว่า นายเรียว กัมเมริน ซึ่งเป็นสมาชิกสภาของพรรคกู้ชาติกัมพูชา แล้วก็พรรคพวกอีกประมาณ 250 คน รุกล้ำเข้าไปในดินแดนของเวียดนามอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งผลจากการปะทะกันก็ทำให้ประชาชนของทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บไปหลายคน เวียดนามและกัมพูชานั้นมีพรมแดนร่วมกันยาว 1,270 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าหลายจุดจะไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจน ทำให้เกิดปัญหาเรื่องข้อพิพาทดินแดนขึ้น ขณะที่พรรคกู้ชาติกัมพูชานั้นก็มักจะนำมวลชนออกมาประท้วงเรื่องพรมแดน ในขณะที่ฝ่ายรัฐบาลของสมเด็จฮุนเซนก็พยายามที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศค่ะ